ามดีก็เรียกใช้ยามไข้ก็รักษาเลยนวดให้ฟรีนะ แต่ว่านวดให้เราเนี่ยเอาตังค์ไม่เข้าใจชีวิตหันคอ นวดไปจะได้มีแรง สายพาดผู้กำกับชีวิตนะ ผู้กำกับใหญ่ไหนอะเป็นขึ้นหัวเลยนั่นน่ะเถียงคอเป็นเอ็นเป็นงั้น ยังไม่เลิกน่ะนะสายเถียงคอเป็นเอ็นปวดเลยเนี่ยต้องมาลำบากให้อีกนอกจากเปลืองน้ำลายยังปวดบ่าด้วยนะเป็นเอ็น